สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟนะคะคลิปนี้แม่แต่มีวิธีถักผ้าพันคอลายง่ายๆสวยๆมาฝากกันนะคะก่อนรับชมฝากกด Subscribe และฝากกดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดี้คราฟด้วยนะคะในวันนี้แม่แต่จะชวนมาถักผ้าพันคอจากลายกะหรี่ปั๊บนะคะวันนี้แม่แต่เลือกใช้ไหมพรมที่มีความนุ่มและเงานะคะเพื่อนๆชอบไหมพรมแบบไหนก็สามารถนำมาถักได้เช่นกันนะคะวันนี้เลือกใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 5ในการถักลายค่ะเริ่มต้นให้เราถักห่วงเพื่อทำโซ่ขึ้นมาแม่แต่ใช้วิธีถักโซ่ขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้แม่แต่นับเป็นโซ่ที่1นะคะถักโซ่ต่อไปอีกจนได้ครบ25โซ่นะคะแม่แต่ก็จะถักทีละ5โซ่แบบนี้ถักไปเรื่อยๆจนได้ครบ25โซ่นะคะเมื่อถักมาจนได้ครบ25โซ่แล้วให้กลับมาถัก F ลงในโซ่ที่3นะคะการถัก F ก็คือการถักสัญลักษณ์พอ1คอหรือการถักดับเบิลโครเชต์นั่นเองนะคะวิธีการก็คือให้เราพันเข็ม1ครั้งแทงผ่านหลักเกี่ยวเอาไหมมาจะมีไหมบนเข็มด้วยกันทั้งหมด3เส้นให้เราถอดเข็มทีละ2เส้น2ครั้งก็จะได้1หลักนะคะให้ถัก F หลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวเลยค่ะ มือถัก F หลักละ1ครั้งมาจนครบทุกหลักแล้วนะคะขึ้นแถวที่2ให้เราถักโซ่3ครั้งแทนการถัก F หลักแรกจากนั้นในแถวที่2นี้จะถักลายกะหรี่ปั๊บเลยนะคะให้เราม้วนปลายไหมเป็นปมแล้วผูกมัดแบบนี้นะคะดึงเบาๆพอประมาณนะคะให้เราทำห่วงแบบนี้ด้วยกันทั้งหมด10ครั้งค่ะสำหรับใครที่เพิ่งถักลายกะหรี่ปั๊บครั้งแรกนะคะให้ทำห่วงและดึงเบาๆถ้าเราดึงแน่นเกินไปก็จะทำให้เราถอดเข็มยากนะคะแต่ละห่วงควรมีน้ำหนักมือที่เท่ากันตัวลายกะหรี่ปั๊บจะออกมาสวยนะคะเมื่อเราพันห่วงได้ครบ10ครั้งแล้วให้เรานับข้ามมา2ช่องมาแทงเข็มลงในช่องที่3นะคะ
จากนั้นเกี่ยวไหมมาแล้วดึงไหมลอดผ่านทั้ง10ห่วงให้เราใช้ปลายนิ้วโป้งกับนิ้วกลางประคองทั้ง10ห่วงไว้แล้วค่อยๆดึงปลายเข็มลอดทั้ง10ห่วงนะคะจากนั้นเกี่ยวไหมล็อก1ครั้งแล้วถัก F หลักละ1ครั้งลงใน2หลักที่เราข้ามมานะคะก็เสร็จ1ช่วงลายนะคะช่วงลายถัดไปก็ทำซ้ำในรูปแบบเดิมเลยนะคะสำหรับมือใหม่อาจจะเจอความยากในการถอดเข็มออกจากตัวลายกะหรี่ปั๊บนะคะก็ให้ใจเย็นๆและค่อยๆลองฝึกในการถอดเข็มนะคะความถอดเข็มยากง่ายจะขึ้นอยู่กับการทำห่วงพันที่ปลายเข็มนะคะถ้าเราพันที่ปลายเข็มแน่นจนเกินไปเราก็จะถอดเข็มยากค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จ2ช่วงลายแล้วนะคะให้เราทำซ้ำในรูปแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยค่ะใบเตยขอข้ามคลิปมาที่ช่วงลายสุดท้ายของแถวเลยนะคะเนื่องจากการถักในแต่ละช่วงลายก็จะมีรูปแบบที่คล้ายกันเลยนะคะ เมื่อเราถักมาถึงช่วงลายสุดท้ายจะสังเกตว่าเหลืออยู่1หลักนะคะให้เราถัก F ลงไป1ครั้งก็จบในแถวที่2ที่ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่3การขึ้นแถวใหม่ให้เราถักโซ่3ครั้งแทนการถัก F ในทุกรอบเลยนะคะจากนั้นให้เราถัก F หลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวเลยค่ะตรงนี้จะเป็นการถัก F ลงไปที่ลายกะหรี่ปั๊บนะคะจากนั้นก็ถัก F ลงไปบน F ที่อยู่ระหว่างตัวลายค่ะใน1ช่วงลายเราก็จะมีการถัก F ลงไป3ครั้งด้วยกันนะคะการถักผ้าพันคอลายนี้จะไม่มีความซับซ้อนนะคะเราจะถักในแพทเทิร์นที่เหมือนกันในแถวที่1กับแถวที่2สลับกันไปจนสุดปลายผ้าพันคอเลยนะคะความยากของลายนี้จะไปอยู่ตรงการปั้นลายกะหรี่ปั๊บนั่นเองนะคะ เมื่อเราถัก F มาจนสุดแถวหลักสุดท้ายจะอยู่ตรงตำแหน่งที่เราถักโซ่3นะคะตอนนี้ก็จะได้แถวที่3ที่มีหน้าตาเหมือนแถวที่1นะคะ
ต่อไปเราจะถักที่ 4เราก็ถักในรูปแบบที่เหมือนกับแถวที่ 2เลยนะคะขึ้นแถวใหม่ถักโซ่3ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานกลับจากนั้นก็ทำตัวลายกะหรี่ปั๊บได้เลยนะคะรูปแบบจะเหมือนกับการถักในแถวที่ 2ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ก็จะข้ามไป2หลักไปถักตัวลายกะหรี่ปั๊บลงที่หลักที่ 3นะคะจากนั้นก็กลับมาถัก F หลักละ1ครั้งลงใน2หลักที่เราข้ามไปก็เสร็จ1ช่วงลายนะคะถักช่วงลายถัดไปในรูปแบบที่เหมือนกันเลยค่ะเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวที่ 4นะคะในหลักสุดท้ายก็จะเป็นการถัก F ลงไป1ครั้งค่ะให้เราถักซ้ำในรูปแบบของแถวที่ 1กับแถวที่ 2จนได้ขนาดความยาวของผ้าพันคอตามที่เราต้องการเลยนะคะขึ้นแถวใหม่ให้เราถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งแทน F หลักแรกจากนั้นให้พลิกชิ้นงานกลับถัก F ลงไปหลักละ1ครั้งเหมือนแถวที่ 1กับแถวที่ 3เลยนะคะถัก F หลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวแล้วแถวต่อไปเราก็จะถักด้วยแถวของลายกะหรี่ปั๊บนะคะ ตอนนี้ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวที่ 5แล้วนะคะก็จะเห็นว่าตัวลายด้านหลังก็มีความสวยเหมือนกันนะคะถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งแทน F หลักแรกจากนั้นในแถวนี้เราก็จะถักลายกะหรี่ปั๊บต่อไปนะคะก็ให้เราถักซ้ำในแพทเทิร์นแถวที่1แถวที่2แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะได้ผ้าพันคอตัวลายกะหรี่ปั๊บและลาย F สลับกันไปนะคะก็ให้ถักขึ้นไปจนได้ขนาดความยาวของผ้าพันคอตามที่เราต้องการเลยนะคะเมื่อถักมาจนได้ขนาดความยาวของผ้าพันคอตามที่เราต้องการแล้ว
เราจะปิดชิ้นงานแถวสุดท้ายด้วยการถักลาย F นะคะ หลักสุดท้ายเราจะตัดปลายไหมนะคะ ให้เราดึงห่วงขึ้นมายาวแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดปลายไหมแล้วดึงปลายไหมสอดเข้าไปในห่วงเพื่อล็อกแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้หลักสุดท้ายมีความแน่นนะคะ จากนั้นก็เก็บปลายไหมที่ด้านในของตัวลายนะคะ ตรงนี้จะใช้เข็มสำหรับไหมพรมช่วยในการเก็บไหมนะคะ ถ้าใครไม่มีเข็มสำหรับไหมพรมก็สามารถใช้ปลายเข็มถักเราเกี่ยวไปเก็บที่หลักด้านในได้เลยนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะผ้าพันคอลายกะหรี่ปั๊บของเรา ดูเป็นลาย3มิติมีความสวยโดดเด่นไม่ซ้ำแบบใครเลยนะคะ ส่วนใครที่ชื่นชอบให้ปลายผ้าพันคอมีผู้ๆแบบนี้ก็สามารถนำมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ตัดปลายไหมแล้วนำมาผูกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะใส่ไอเดียเพื่อตกแต่งเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะทำตัวปอมมาห้อยหรือว่าไม่ตกแต่งใดๆเลยใช้เรียบๆแบบนี้ก็สวยเก๋ดีเหมือนกันนะคะสำเร็จแล้วค่ะผ้าพันคอถักลายกะหรี่ปั๊บของเราแม่แต่ชอบมากเพราะความสวยงามโดดเด่นดูมีมิติของเขานะคะแม่แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ